สวัสดีครับทุกคนนี่ลูกชายเราเองนะครับชื่อออสการ์ชอบเข้ามาเล่นในครัวเป็นชีวิตจิตใจเลยขนเนี่ยมักจะเหนียวเหนอะหนะแบบสุดๆใช้อะไรล้างหรือว่าอาบก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นเลยนะครับแถมขนร่วงหนักมากๆมากกว่าแมวตัวอื่นๆในบ้านด้วยนะมีคนถามว่าแพ้เคมีจากแชมพูหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับจนกระทั่งมาเจอนี่เลยครับแอมไซเห็นบอกว่าปลอดภัยไร้สารเคมีก็เลยลองดูสักหน่อยใช้งานง่ายมากๆแค่เชโลมแชมพูลงบนขนที่เปียกน้ำแล้วก็เกาบ้างนวดบ้างให้เข้าถึงทุกๆซอกไปเลยนะครับหลังใช้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าน้องสดชื่นขึ้นมากๆแถมตัวแชมพูเนี่ยก็ยังเป็นออร์แกนิกปกป้องผิวจากแบคทีเรียดับกลิ่นของน้องได้เป็นอย่างดีเลยครับไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยนะเป็นกลิ่นที่แบบหอมสะอาดแบบธรรมชาติล้วนๆเลยที่สำคัญเนี่ยสินค้ามีสถาบันวิจัยรับรองไม่สงสัยเลยครับว่าทำไม 95% ของลูกค้าที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำและกำลังเป็นที่นิยมใช้ในโรงพยาบาลสัตว์ทั่วไปอีกด้วยนะรู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปตามกันเยอะๆเลยนะครับรับรองเลยว่าแอมไซจะถูกใจคุณแน่นอนครับบ๊ายบาย